สวัสดีค่ะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำพวกรถก่อสร้างอีกแล้วนะคะแต่เป็นไซส์เล็กไซส์มินินะคะเป็นรถก่อสร้างที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างเขาดูตัวนี้มันจะแปลงร่างไงน่าจะมาแค่นี้นะน่าจะแค่นี้นะตรงนี้ก็คงถอดออกอะถอดออกแค่นั้นแหละถอดออกก็กลายเป็นเนี่ยละรถอันนี้รถโม้ปูนนะรถโม้ปูนก็กลายเป็นแค่นี้อันนี้ก็เอาเป็นหุ่นยนต์เล่นอันนี้ก็ถอดเก็บแล้วถ้าจะประกอบก็ประกอบนี้เขาก็จะมีล็อกของเขาไปก็หัดประกอบเองนะคะหัดใช้แบบสมาธิในการประกอบนี่ได้ละรถโม่มันก็จะมีพวกนี้อีกนะคะนี่เป็นรถตักเป็นตระกูลพวกรถก่อสร้างทั้งหลายครับพวกนี้ถอดออกกลายเป็นเล่นเป็นหุ่นยนต์ได้หมดเลยถอดประกอบกลายเป็นหุ่นยนต์ได้นะคะอันนี้รถอะไรอันนี้รถยกรถลิฟต์เป็นหุ่นยนต์ได้เหมือนกันให้ดึงลิฟต์มันออกนี่แล้วก็ดึงหัวมาก็เล่นเป็นหุ่นยนต์ได้จะเก็บก็นี่ประกอบเก็บแค่นี้เนี่ยค่ะก็มีเนี่ยแหละอันนี้พวก construction vehicle นะคะมันเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือพวกรถก่อสร้างนั่นแหละค่ะ